ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะที่กำลังชมแบมเกมเมอร์นะคะหรือว่าแบมชาแนลแล้วก็ห่างหายกันไปนานเลยแต่ว่าเสียงเกมดังมากโอเคแล้วก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะแบบก็เกมก็กำลังจะแคสให้ดูนะคะและเกมไลน์เพลย์ก็มาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันมีการอัปเดตอย่างสวยงามนะคะแบบมีอะไรใหม่ๆมีทะเลเดี๋ยวดูเงินสิคะดีค่ะเดี๋ยวเราจะมารับของกันนะคะเดี๋ยวนะวิแหลกจังโอเคเดี๋ยวเราจะรับของกันนะคะอันนี้ก็จะเดือนใหม่แล้วนะเก็บยังไม่ทันเพื่อนเลยเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็แบบช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบด้วยนะแล้วก็ปวดตามากตู้เสื้อผ้ามีอะไรมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะอ๋ออันนี้สุ่มได้นะคะจ้ะยกเลิกทั้งหมดก่อน หน้านี้สวยเนี่ยใส่แบบนี้เนาะโอเคค่ะแล้วก็พวกนี้ค่ะก็จะเป็นแบบน้องส่งมาให้น่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะก็อันนี้ส่งเองอันนี้สุ่มนะคะแบบมันก็มีอะไรแบบหลายๆอย่างเข้ามานะก็แบบมีของตกแต่งมีอะไรที่สวยงามแต่เราจะมาใส่ชุดกันก่อนอย่าใส่อันเนี้ยอย่าใส่อันเนี้ยน่ารักน่ารักอะน่ารักอะนางคือถ้าน้องๆแบบคิดว่าใส่กางเกงตัวไหนเหมือนเอาตัวนี้กันนะชิงใส่รองเท้าแบบไหนอะแบบนี้คือแบบติดนิสัยแบบใส่รองเท้าแบบนั้นนะคะโอเคน่ารักแล้วก็นี่ใส่ไหมไม่ใส่หรอก อย่านะลูกโป่งเอาไปไหนก็แบบช่วงนี้ไม่ได้เติมแคทนะคะก็เลยแบบไม่มีกิจกรรมอะไรให้เล่นฉันคือคนที่ไม่สำคัญแล้วก็มีคำถามนะคะว่าเราจะเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอะไรดีเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอะไรดีวะเอาอันนี้ไปก่อนละกันนะก็สามารถแอดมาได้นะคะแต่ว่าก็ช่วยเมนเกตด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าใครเป็นแฟนคลับตัวจริงหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็มีส่วนมากนะคะส่วนมากที่ไม่ใช่แฟนคลับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูของ Rise Summer Park นะคะมันเป็นแบบพวกซัมเมอร์เป็นเวลาหยุดยาวหรือประมาณนี้นะ Rise Summer Park โอเคสวนนะคะเป็นพิเศษสุดๆเรื่องล่าริมหาดโอเคทำไมกดเข้าไม่ไปข้อเสียคือ Wi-Fi ที่บ้านก็แบบเพิ่งซ่อมแล้วรู้สึกว่า Wi-Fi ที่บ้านเริ่มช้าแล้วนะคะไหนเข้ามาสิลูกรักตัวนี้มากตอนแรกจะอ่านว่า swimming ตอนแรก summer มึงคะจะไม่ให้กูไปเลยใช่ไหมคะดอกมากค่ะถ้าในคลิปนี้ค่ะมีแบบพูดจาคำหยาบบ้างก็ต้องขออภัยค่ะแบบมันโมโหรู้จักคำว่าโมโหปะคะนั่นแหละค่ะเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยโอเคเดี๋ยวจะรอหน่อยนะคะผ่านไป4 นาทียังไม่ไปไลน์พักได้มันดีจังเลยค่ะไลน์เพคะคือบางครั้งก็แบบทุบมันนะทุบแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้แหลกมากขึ้นโอเคเดี๋ยวเราออกใหม่ดีกว่านะโอ้แล้ววันนี้เป็นวันพุธนะคะโดยเราไม่ไปโรงเรียนเพราะเราไม่สบายเหนื่อยด้วยเกมผีก็มีเยอะนะที่แบบมันน่ากลัวแต่ว่าบางอันแบบเคยเล่นแล้วก็แบบตอนนั้นตกใจแล้วก็แบบมันสะดุ้งป่ะแล้วทีนี้เราก็แบบสะดุ้งแล้วทีนี้มันไปตำโต๊ะค่ะก็เลยเจ็บแล้วก็รู้สึกว่ากลัวด้วย
แบบอยู่ดีๆมันก็โผล่มันแบบไม่ได้ว่าลันวิ่งเหมือนเกมนะคะมันก็แบบแตกต่างมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถ้ามึงไม่ให้กูไปโอเคขอโทษกับคำหยาบด้วยนะคะเดี๋ยวเรากำลังเดินทางค่ะลักกี้น้องหมาตัวใหม่ของเราเองลักกี้จังไม่ลักกี้จังโอเคแกหยุดเลยนะไม่ต้องขึ้นเตียงวันนี้คุณเตยก็ไปเรียนนะคะก็เลยแบบโอ้โหยังไม่ไปค่ะเราจะมาเที่ยวไงคือตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นอีเวนต์แบบแจกไอ้เขาเรียกอะไรนะนั่นแหละจำไม่ได้นั่นแหละเป็นรูปเรือเยอะๆเราไม่รู้ไงทีนี้เราก็แบบไม่ได้เล่นโอเคไม่ต้องเล่นเถอะมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขนะคะแบบมันดีอะเดี๋ยวเราไปแช่น้ำนมก่อนแต่ว่าเราก็จะบอกนะคะว่าถ้าจะเติมพวกแคสพวกอะไรเนี่ยมันก็ต้องหาคนที่แบบเติมได้จริงๆไม่ใช่แบบโกหกเรานะคะอุ๊ยอยากหาแฟนไม่มีแฟนเลยทำไมต้องแต่งตัวเป็นหญิงอะแล้วมันหญิงแล้วอะน่าจะใช่นะคะแต่รู้สึกว่าแบบคนมันเยอะมากอะแล้วไม่รู้ใครต่อใครนะเดี๋ยวเมื่อกี้เจอของดีแป๊บนึงนะคือชอบใส่ชุดแบบอันไหนน่ารักเราก็จะคลิกแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนแม่ก็ปักหมุดนะคะอ้าวหายเดี๋ยวนะกระซิบอะไรอะเดี๋ยวนะกระซิบอะไรโอเคค่ะกระซิบค่ะเสียงเกมดังไม่เดี๋ยวเพิ่มสักหน่อยก่อนถ้าไม่พูดจริงๆกดออกแล้วนะมันก็ต้องมีบ้างนะคะโมเมนต์อะไรแบบไม่พูดก็แบบเลิกอะฉันไม่ซีฟกับเธอแล้วโอ้ไม่ซีฟออกจากค่ะแล้วเดินตามทำเพื่อเนียนไม่อยากให้มันตามมาตามทำไมแล้วคนนั้นเราไปไหนแล้วหายแล้วเห็นไหมล่ะ เป็นยาอ่อนจังโอเครู้สึกแปลกมากก็หลอกไหมอ่ะเจ้าชายอะไรวะฮาร์ปนี่แหละทักได้จะกัดด้วยหล่อจริงนะแบบไม่เคยแบบไม่ค่ะเราแอดเขาก่อนนะเราต้องแอดสิคะอย่างไรต้องแอดค่ะเราคนดังคุณไม่อยากจะรับแอดเราเลยเหรอคะคุณไม่อยากจะรับแอดเราเลยเหรอคะ แม่ปัญญาอ่อนนะเขาไม่รักเราเขาไม่รักเราก็ใช่ไงไม่รู้เรื่องก็แบบมีอะไรเยอะแยะเลยนะที่แบบว้าวทางของฝุ่นคนนี้ก็น่ารักดีนะคะแต่ว่าไม่อยู่แล้วเขาปิดตายแล้วพูดไม่พอจะตบปากเลยเนี่ยเด็กแจ๊คคนเนี้ยไม่สบายด้วยนะก็แบบ
ไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ในนาทีนี้นะคะในคลิปนี้เราก็จะมาแบบคุยอย่ากัดรองเท้าสิอืมอืมตีไม้เหรอคือโทรศัพท์จะพังแล้วหัวหน้ารุ้งอ่อนทิ้งนิ่งหลับขยับตีนโอ้โหแล้วก็มีคนสวยๆน่ารักมาเยอะนะแล้วก็แล้วก็จะแนะนำนะคะคนที่จะเติมแคสจะอยากให้แบบน้องๆเนี่ยไปเติมตอนแรกนะคะให้เข้าไปในไลน์นะคะเต็มเสียงเลยเข้าไปในไลน์นะแล้วก็แบบก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะช่วยแอด0982083446นะคะก็เป็น ID ไลน์ของเราเองโอเคถ้าเราจะเติมแคสนะคะให้มาเติมคนนี้มันได้จริงนะเดี๋ยวนะคนไหนฟ้าคนเดียวปะนี่คนนี้เลยแต่ว่าเขาจะปิดแต่ว่าเราก็สามารถเติมเฮนโยขอบคุณที่เพิ่มเป็นนะเจ๊ค่ะเก็บแคทรับเติมแคทเพจราคาดูในไทยไลน์ได้เลยค่ะปลออันนี้เป็นควบคุมอัตโนมัตินะคะพี่คะหนูลองเฟซค่ะจะเติมแคทเท่าไหร่คะแคทเหรอคะแล้วถ้าเราอินเฟซจะเข้าตัวเฟซไหมคะต้องเข้าสิคะไม่งั้นจะเข้าไปเติมได้ให้ได้ไงโอ้ค่ะไลน์โอเคแล้วก็สามารถดูในไทยไลน์นะคะเข้าใจค่ะพอได้ค่ะโอเคเดี๋ยวไทยไลน์นะคะให้กดเข้าไปที่รูปบ้านของพี่เขาเลยแต่รู้สึกว่าแคทเนี่ยถ้าเติมในล็อกไลน์ของมันจะได้เยอะป้าแล้วทีนี้ถ้าล็อกพวกเฟซทวิตเนี่ยอันนี้เงินส่วนนี้นะคะทุกล็อกเนี่ยรู้สึกว่าทุกล็อกอย่างนี้เลยเนี่ยประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเซฟไว้ก่อนนะคะก็สามารถไปแอดได้นะคะในอะไรวะเบอร์เก่าฮะอะไรแกฉันเบอร์ใหม่แล้วลูกทุกล็อกก็ประมาณนี้เลยค่ะอันนี้ก็สำหรับล็อกไลน์นะคะใครล็อกไลน์ก็มาเติมได้หรือว่าใครเติมไปก็ไม่ต้องให้พี่เขาเติมให้นะคะโอเคก็ประมาณนี้ถ้าเราเติมแบบ10ประมาณทุกอาทิตย์เราจะได้เยอะนะใช่ไหมใช่ถ้าอยากได้70แคทก็สามารถแอดได้นะคะในนี้เลยโอเคเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะแล้วก็วันนี้เราก็จะมาแบบเยอะๆแหละค่ะก็แบบเดี๋ยวนะถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกด้วยแต่ว่าไลฟ์เพลย์วันนี้ก็แบบมาแค่คุยกันเฉยๆไม่มีอะไรนะคะก็สำหรับวันนี้พอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้า EP อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพาร์ทหน้าเราจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันค่ะบ๊ายบายจุ๊บ